ในยุคที่การแพทย์สมัยใหม่ยังไม่มีความก้าวหน้าขาดเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารับรองมนุษย์ในสมัยโบราณมักเลือกใช้วิธีการรักษาอาการเจ็บป่วยด้วยวิธีการที่เมื่อมองย้อนกลับไปแล้วอาจจะรู้สึกว่าแปลกประหลาดอย่างไม่น่าเชื่อซึ่งหนึ่งในนั้นคือการแพทย์แบบกินเนื้อมนุษย์เป็นการรักษาโรคภัยไข้เจ็บด้วยการกินเลือดเนื้อหรือนำอวัยวะบางส่วนของร่างกายมนุษย์มาทำเป็นยาคลิปนี้อับดุลเฮทูบนำเรื่องราวเมื่อหลายร้อยปีก่อนของชาวยุโรปที่มีการใช้ส่วนต่างๆของมนุษย์เพื่อวัตถุประสงค์ทางการแพทย์สำหรับผู้คนในปัจจุบันอาจจะฟังดูโหดร้ายไร้เหตุผลและน่าขนลุกแต่ทว่าในช่วงเวลานั้นการรักษาด้วยวิธีนี้แพร่หลายในกลุ่มคนหลายชนชั้นตั้งแต่คนยากจนไปจนถึงราชวงศ์ที่สำคัญแม้กระทั่งนายแพทย์ใหญ่ก็ยังสนับสนุนวิธีการนี้อย่างเปิดเผยไปติดตามรายละเอียดกันครับ1. การแพทย์แบบกินเนื้อมนุษย์ในยุโรปสำหรับการรักษาโรคต่างๆในปัจจุบันทางการแพทย์มักมีวิธีการที่มีประสิทธิภาพมีงานวิจัยหรือการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มารองรับเพื่อให้ได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าเชื่อถือแต่หากย้อนเวลากลับไปในช่วงศตวรรษที่ 16 ถึง 17 หรือในยุคเรเนซองส์ชาวยุโรปจำนวนมากใช้วิธีกินเนื้อมนุษย์ของเหลวจากร่างกายและยาที่มีส่วนผสมของร่างกายมนุษย์กันเป็นประจำเพราะเชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บต่างๆจะสามารถรักษาให้หายได้ด้วยสิ่งเหล่านี้รายละเอียดของการแพทย์แบบกินเนื้อมนุษย์แตกต่างกันออกไปตามสถานที่และช่วงเวลาโดยในช่วงท้ายของยุคเรเนซองส์การแพทย์แบบกินเนื้อมนุษย์ได้รับความนิยมในหลายประเทศในยุโรปเช่นเยอรมนีอังกฤษอิตาลีและฝรั่งเศสผู้คนในสมัยนั้นเชื่อว่าร่างของผู้เสียชีวิตมีพลังเร้นลับในการรักษาโรคโดยนำส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์มาใช้บำบัดรักษาโรคต่างๆตัวอย่างเช่นการนำเลือดมาทำให้แห้งและบดเป็นผงเพื่อใช้ห้ามเลือดในกรณีเลือดกำเดาไหลนอกจากนี้ยังมีการนำไขมันจากร่างกายมนุษย์มาใช้ลดอาการฟกช้ำแพทย์ชาวเยอรมันใช้ผ้าพันแผลชุบไขมันมนุษย์สำหรับสมานแผลและทาไขมันมนุษย์ลงบนผิวหนังเพื่อรักษาโรคเกาต์นอกจากนี้ในช่วงทศวรรษที่ 1650 มีความเชื่อว่าการดื่มเลือดสดๆจากผู้ที่เพิ่งเสียชีวิตไปสามารถรักษาโรคลมชักและช่วยบรรเทาอาการผอมแห้งได้อีกด้วยความเชื่อนี้เกิดจากการมองว่าศพและส่วนต่างๆของร่างกายเป็นหนึ่งเดียวกับวิญญาณการบริโภคส่วนต่างๆจากผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วจึงถูกมองว่าเป็นการได้รับพลังจากวิญญาณโดยเฉพาะเลือดที่สดใหม่เช่นเลือดของชายหนุ่มหรือหญิงสาวพรหมจารีถือว่ามีพลังมากที่สุด 2. ดูดซับพลังจากจิตวิญญาณแห่งความอ่อนเยาว์การรักษาโรคด้วยการกินเนื้อมนุษย์มีที่มาจากพาราเซนซัสผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งวิชาพิษวิทยาเขาเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุแพทย์นักปรัชญาและนักวิทยาศาสตร์มีชีวิตอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ในช่วงศตวรรษที่ 16 พาราเซนซัสได้ให้คำแนะนำทางการแพทย์ในเอกสารที่มีอิทธิพลมากที่สุดในยุคนั้นซึ่งนำไปสู่การใช้แนวทางการรักษาที่โหดร้ายเขาเชื่อว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในบริเวณกะโหลกศีรษะของผู้ป่วยสามารถแก้ไขได้โดยการบริโภคส่วนหนึ่งของศีรษะจากบุคคลที่มีสุขภาพดีนอกจากนี้ยังแนะนำให้บริโภคเลือดและผงที่ได้มาจากกะโหลกศีรษะของชายหนุ่มที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันรวมถึงส่วนอื่นๆของศพโดยมีเหตุผลว่าการบริโภคอวัยวะต่างๆจะทำให้จิตวิญญาณที่มีชีวิตยังคงแข็งแกร่งและช่วยฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วยแนวคิดการใช้ร่างกายมนุษย์ในการรักษาโรคไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันแต่มีที่มาจากความเชื่อในสมัยโบราณชาวโรมันเคยดื่มเลือดของนักรบกลาดิเอเตอร์ที่ถูกฆ่าเพื่อดูดซับพลังชีวิตจากชายหนุ่มที่แข็งแรงนอกจากนี้ในศตวรรษที่ 15 นักปรัชญาชาวอิตาลีมาซิลิโอฟิซิโนได้เสนอให้ผู้สูงอายุที่ต้องการกลับมามีพลังชีวิตอีกครั้งดื่มเลือดจากคนหนุ่มสาวที่มีสุขภาพดีและมีความสุขด้วยเหตุผลที่คล้ายกันในปี 1559 มีตำรับยาที่ได้รับความนิยมว่าด้วยการกลั่นเลือดจากคนที่แข็งแรงโดยใช้วิธีคล้ายกับการกลั่นน้ำกุหลาบเชื่อกันว่าการดื่มเลือดกลั่นนี้สามารถรักษาโรคทุกชนิดของร่างกายและแม้เพียงปริมาณเล็กน้อยก็สามารถฟื้นคืนชีวิตให้กับผู้ที่สูญเสียพลังชีวิตได้ 3. The King's Drop พระราชนิยมของกษัตริย์อังกฤษแม้ว่าปัจจุบันการกินเนื้อมนุษย์จะถือเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างชัดเจนแต่ในช่วงที่แนวทางนี้เฟื่องฟูมีผู้ต่อต้านน้อยมากอาจเป็นเพราะการรักษานี้ได้รับการสนับสนุนจากบุคคลที่มีชื่อเสียงและได้รับความเคารพโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 2 แห่งอังกฤษ
ผู้มีความปรารถนาที่จะมีสุขภาพดีและมีชีวิตยืนยาวยินยอมที่จะจ่ายเงินจำนวนมหาศาลให้กับโจนาธาน กอดดาร์ดหมอผ่าตัดในกองทัพอังกฤษที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางการแพทย์คิดค้นสูตรยาที่ซับซ้อนส่วนผสมหลักของยาวิเศษนี้คือกะโหลกศีรษะมนุษย์จากผู้ที่สุขภาพแข็งแรงแต่เสียชีวิตกระทันหันเช่นนักโทษประหารและหลีกเลี่ยงการใช้กะโหลกจากผู้สูงอายุหรือผู้ที่อ่อนแอมาผสมกับงูพิษแห้งเขากวางและงาช้างแล้วนำไปผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนเช่นการสับบดกลั่นเขย่ากรองและกลั่นอีกครั้งจนได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายในรูปแบบของเหลวซึ่งก็อดดาร์ดอ้างว่าสามารถรักษาโรคได้ทุกชนิดมีชื่อเรียกว่าก็อดดาร์ดดรอปและต่อมาเรียกกันว่า The King's Drop กษัตริย์ชาร์ลส์ที่2ใช้ The King's Drop เป็นยารักษาโรคต่างๆโดยมักจะผสมกับไวน์หรือช็อกโกแลตเพื่อให้สามารถดื่มได้ง่ายจิบได้บ่อยๆขณะทำงานและในวาระสุดท้ายของชีวิตแพทย์ได้ให้ The King's Drop แก่พระองค์ประมาณ40หยดต่อวันแต่ก็ไม่สามารถช่วยให้อาการดีขึ้นด้วยเหตุนี้นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าแท้จริงแล้ว The King's Drop อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ชาร์ลส์สิ้นพระชนม์เร็วขึ้นเนื่องจากการใช้ยาในปริมาณมากอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าอีกทั้งไม่มีหลักฐานทางการแพทย์ที่ยืนยันถึงประสิทธิภาพของยาอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามแม้จะไม่มีผลงานวิจัยทางการแพทย์สนับสนุนแต่ The King's Drop ก็ได้รับความนิยมในสังคมในยุคนั้นและถูกกล่าวถึงในประวัติศาสตร์การแพทย์จนถึงปัจจุบันโดยนอกจากพระเจ้าชาร์ลส์ที่2แล้วยังมีหญิงสาวชื่อแอนดอร์เมอร์ที่ใช้ยานี้เป็นเหมือนยาช่วยชีวิตเพราะมันดีต่อสุขภาพจิตในวันที่รู้สึกกระวนกระวายและโศกเศร้า 4. การสิ้นสุดของการแพทย์แบบกินเนื้อมนุษย์มีการวิเคราะห์กันว่าความรุ่งเรืองของการแพทย์แบบกินเนื้อมนุษย์ในยุโรปเกิดขึ้นจากความเชื่อที่ว่าการรักษาเหล่านี้มีผลทางจิตใจและสร้างความรู้สึกมหัศจรรย์ทำให้ผู้คนมีความมั่นใจในยาที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับอย่างไรก็ตามในศตวรรษที่ 19 วิทยาศาสตร์ได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วหลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมการแพทย์แบบกินเนื้อคนค่อยๆหมดความนิยมลงเนื่องจากมีความเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับสรีรวิทยาและกายวิภาคศาสตร์ความรู้ใหม่ๆช่วยต่อต้านการหลอกลวงทางการแพทย์และเวทมนต์ในอดีตส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวงการแพทย์อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันอย่างไรก็ตามการใช้ร่างกายมนุษย์ในการรักษาคนอื่นยังคงได้รับการพัฒนาในศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่เช่นการถ่ายเลือดการปลูกถ่ายอวัยวะและการปลูกถ่ายผิวหนังซึ่งทั้งหมดนี้เป็นตัวอย่างของการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์เพื่อช่วยชีวิตและรักษาโรคโดยเลือดและอวัยวะเหล่านี้จะมอบให้ผู้ป่วยจากผู้บริจาคที่เต็มใจซึ่งทำให้กระบวนการนี้มีความหมายและมีจริยธรรมอย่างไรก็ตามยังคงมีด้านลบเกี่ยวกับการค้าอวัยวะในตลาดมืดทั่วโลกโดยมีรายงานว่ามีการขโมยอวัยวะของนักโทษที่ถูกประหารในจีนและขโมยศพในนิวยอร์กเพื่อขายอวัยวะให้บริษัทการแพทย์ซึ่งเป็นเสียงสะท้อนที่ยังคงอยู่จากอดีตเกี่ยวกับคุณค่าของร่างกายมนุษย์โดยเฉพาะในแนวคิดที่ว่าสามารถทำอะไรกับร่างกายของคนที่ตายไปแล้วก็ได้ประวัติศาสตร์ของการแพทย์แบบกินเนื้อมนุษย์ในอดีตสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแนวคิดทางการแพทย์ของมนุษย์ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่เข้าใจซึ่งในปัจจุบันการแพทย์ได้ก้าวหน้าไปข้างหน้าอย่างมากแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดประโยชน์กับร่างกายของมนุษย์รวมไปถึงการพัฒนาด้านจิตใจอีกด้วย